เคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิลิชแนลนะครับผมอยู่กันกับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่สามารถแก้ทางจอมพลอาคาอินุได้นะครับผมซึ่งเป็น EX ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเร็วๆนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูตัวละครที่สามารถต่อกรกับตัวนี้ได้นะครับผมเรามาดูความเก่งของมันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะมาดูกันที่สกิลมันนะครับผมจริงๆแล้วนะครับผมถ้าเราดูจากสกิลมันไม่ได้แรงนะครับผมแต่ความแรงของมันน่ะจะอยู่ที่สถานะการเผาไหม้นะครับผมความแรงของการเผาไหม้เนี่ยมันจะเป็นที่ 4% ของแม็กเลือดนะครับผมต่อ1วินาทีนะครับผมซึ่งเป็นเวลาทั้งหมด8วินาทีนะฮะรวมทั้งหมดแล้วก็คือ 32% ของแม็กเลือดนั่นเองนะผมนั่นก็คือรุนแรงมากๆเลยนะครับผมส่วนสกิลที่2นะครับผมการที่ใช้เนี่ยมันจะเปลี่ยนสเตจกลายเป็นลาวานะครับผมแล้วก็จะป้องกันสถานะทุกอย่างนะผมเน้นว่าทุกอย่างสตันช็อตไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นตัดเลือดเองก็ดีนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นอมตะได้3ครั้งนะครับผมเปลี่ยนท่าโจมตีธรรมดาเนี่ยให้เป็นโจมตีระยะไกลและมีโอกาสทำให้เกิดแอ่งลาวาขึ้นที่พื้นได้ด้วยนะฮะก็คือท่าที่2เนี่ยคือคีย์สกิลของมันเลยนะครับผมส่วนเทรดตัวละครนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะไฟลุกนะครับผมเพื่อจะได้เพิ่มสแต็กปั๊บเพื่อที่จะได้ทำดาเมจที่รุนแรงขึ้นนะครับผมก็คือทุกอย่างเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะไฟลุกนะไฟไหม้นะครับผมจะเห็นหรือยังครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมมีวิธีการเล่นแตกต่างไปจาก EX ตัวอื่นอย่างแชงหรือโรเจอร์เองที่เป็นสายโจมตีเหมือนกันนะครับผมแล้วมันเป็นตัวละครประเภทเบิร์ดนะครับแต่พวกของแชงกับโรเจอร์เนี่ยเบิร์ดตุ้มเดียวหายไปเลยวันช็อตคิวไปเลยนะครับผมแต่ตัวเนี้ยจะให้ค่อยละลายศัตรูช้าๆแล้วก็จนตายนะย้ำก่อนนะครับว่าตัวละครที่ผมจะแนะนำต่อไปเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมถ้าใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมแล้วก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับมาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมเจ้าแห่งโจรสลัดโกลดีโรเจอร์นั่นเองครับผมเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายเกี่ยวกับตัวนี้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะฮะเรื่องของความเก่งกาจของมันชัดเจนอยู่นะครับผมเราได้ประจักษ์เห็นในหลายๆซีซั่นที่ผ่านมานะครับผมว่าตัวมันโกงขนาดไหนแล้วก็เก่งขนาดไหนนะครับผมมันสามารถต่อกรกับอาคายุได้ไม่ยากนะครับผมถ้าเกิดว่าคนที่เล่นโรเจอร์นะครับผมเข้าใจแล้วก็รู้จักกับสกิลของอาคายุเป็นอย่างดีและรู้วิธีการสู้กับมันนะครับผมถ้าเราไม่ใช้สกิล1กับสกิล2พั่มเพื่อนะฮะเราต้องตีธรรมดาก่อนเพราะว่าตัวละครโรเจอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ตีธรรมดาได้ค่อนข้างไวนะผมแล้วก็ถ้าเกิดทำดาเมจใส่ศัตรูเยอะมากๆนะครับผมมันจะกันเขาเรียกว่าอะไรหยุดชะงักได้นะครับถ้าเกิดทำดาเมจครบมากกว่า 70% ใส่ศัตรูนะฮะมันจะไม่ชะงักนะเพราะว่าใครตีมันก็ยังสามารถตีสวนได้อยู่ดีนะผมซึ่งการตีธรรมดาให้ครบ3ครั้งก่อนแล้วก็ใช้สกิลใส่อาคายุเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายกับโรเจอร์เลยนะผมมันสามารถที่จะวันช็อตอาคายุได้เลยด้วยซ้ำนะฮะมาดูกันที่ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมก็คือหนวดดำนั่นเองมาเชลดีทิชนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ทำดาเมจใส่ผู้ใช้พลังผลปีศาจได้รุนแรงนะครับผมโดยเฉพาะท่าหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้หาจังหวะดีๆในการดึงอาคายุมาต่อยนะถ้าทำได้นะครับผมมันอาจจะสามารถวันช็อตอาคายุได้เลยนะครับผมเพราะตัวละครอาคายุเนี่ยมันไม่ได้อึดขนาดนั้นนะมันเป็นตัวละครที่บางมากๆนะครับผมแล้วตัวมันเองนะครับเทรดตัวละครเนี่ยมันเมื่อมันโจมตีผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับผมมันจะทำดาเมจแรงขึ้น 10% นะครับโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสกิล2นะครับแบ็คโฮนะครับผมท่านี้นะครับผมเป็นท่าระยะกลางระหว่างใช้เนี่ยมันจะเป็นอมตะในตอนที่ใช้นะครับผมแล้วก็ทำดาเมจต่อเนื่อง5ฮิตนะครับผมย้ำนะครับว่า5ฮิตนะครับผมก่อนที่จะทำดาเมจสเต็ปที่2คือ602แล้วก็พักเลยออกไปนะไอ้5ฮิตเนี่ยถ้าสมมติว่าอาคาโนะอยู่ในร่างของแมกมานะครับผมเราสามารถเข้าไปประชิดตัวแล้วสามารถใช้ท่านี้ได้เนี่ยไอ้อมตะ3ครั้งของอาคาโนะจะหายไปนะผมแล้วก็โดนดาเมจพักกระเด็นนะฮะคือถ้าเกิดว่าทำได้ก็แปลว่ามันจะทำดาเมจใส่อาคาโนะได้มากมายมหาศาลนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็หาจังหวะเพื่อจะได้ใช้ท่าหนึ่งเพื่อดึงเข้ามาต่อยได้นะฮะละครตัวนี้เป็นป้องกันนะผมเราไม่ได้เน้นว่าไอ้ตัวนี้จะต้องออกไปบวกกับอาคาโนะนอกธงนะฮะสมมติว่าอาคาโนะเขามาบุกธงเนี่ยเราสามารถยืนในธงมันก็จะพอที่จะอึดพอสมควรพอที่จะต่อต้านอาคาโนะได้นะครับผมแล้วก็ทำให้สแต็ก3ครั้งของมันเนี่ยหายไปด้วยนะครับโอเคครับตัวต่อไปก็เป็นเพลนะครับผมเป็นตัวละครสายหมัดสีฟ้าที่ดาเมจรุนแรงมากๆเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดจะเข้าไปจัดการกับอาคาอินุเนี่ย
อาจจะต้องดูจังหวะนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่บางตัวหนึ่งเช่นกันเลยนะเพราะว่ามันอาจจะโดนสวนมาแล้วตายได้เหมือนกันนะแต่ข้อดีของมันก็คือสกิล1มันเนี่ยครับผมที่มันจะยิงปืนกลออกไปเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับผมน่าจะไม่รู้กี่นัดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันทำดาเมจต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ชะงักด้วยนะถ้าสมมติว่าอาคาอินุในสถานะของลาวามันก็จะสามารถที่จะปลด3 ฮิตที่เป็นอมตะได้ง่ายทำดาเมจต่อเนื่องให้มันกระตุกจนไม่สามารถที่จะสวนได้นะคะแล้วก็ท่าบินของมันนะผมเป็นท่าที่แรงมากๆนะครับผมโจมตีค่อนข้างไกลนะผมคือถ้าโฉบโดนก่อนที่อาคาอินุจะได้ใช้ท่า2มันก็อาจจะทำให้มันเกือบตายได้นะผมแล้วก็ต่อด้วยท่า1ได้นะตัวละครตัวนี้ครับผมถ้าเกิดยิ่งใช้สกิล1นะผมมันยิ่งจะได้ Attack เพิ่มขึ้นนะฮะทีละ5นะผมจนถึง 50% นะครับแล้วก็เด้งเลือดด้วยนะครับผมตัวละครตัวถัดไปนะครับผมก็คือสโมเกอร์นะร่างน่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่ามันใหม่สุดหรือเปล่านะครับผมแต่ก็น่าจะเป็นร่างที่พอที่จะเอามาเล่นในแรงได้นะครับผมเป็นหมัดฟ้านะผมซึ่งมันจะทำดาเมจต่อสีแดงได้ดีมากๆเลยนะผมข้อดีของตัวนี้ก็คือสกิลท่า1นะมันจะรวบดูดเข้ามานะครับผมแล้วก็ต่อยซึ่งดาเมจมันค่อนข้างแรงนะครับผมถ้าไคนุไม่ได้อยู่ในแมกมาสเตจนะฮะมันก็จะโดนสตันด้วยนะครับผมตัวเนี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือระหว่างที่มันอยู่ในร่างของแมกมานะมันสามารถใช้สกิลเนี้ยเพื่อส่งทาชิงิเข้าไปโจมตีได้นะครับผมซึ่งมันก็จะต่อดาเมจอาคานุได้พอสมควรไม่รู้ว่าจะกี่ฮิตนะครับผมแต่มันก็อาจจะสามารถที่จะทำให้ปลดสถานะอมตะ3ฮิตได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเล่นดีๆนะครับผมตัวนี้มันค่อนข้างที่จะมีดาเมจที่รุนแรงนะผมแล้วก็ถ้าโจมตีธรรมดาเนี่ยมันเป็นหมัดรัวต่อเนื่องด้วยนะครับมันก็อาจจะสามารถใช้ปลดได้นะฮะข้อเด่นของสโมเกอร์เลยนะครับผมก็คือการดอทที่ระยะดอทมันค่อนข้างนานมีโอกาสที่จะเพอร์เฟกต์ดอทได้ง่ายนะฮะตัวต่อไปนะผมก็คือยุทธทัศคิดนะครับผมร่างเลดออนโอนิกาชิมะนะฮะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครโล่แดงนะผมน่าจะเป็นท็อปเทียร์ของสายโล่นะตอนนี้แล้วนะครับผมซึ่งเรื่องของพลังป้องกันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมมันถึกมากๆนะครับผมแล้วก็สามารถสร้างดาเมจให้กับศัตรูได้ต่อเนื่องจนทำให้ศัตรูตายไปเลยนะครับผมจุดเด่นของมันนะครับที่มันสามารถเอาไปต่อกรกับอาคานุได้เนี่ยก็คือว่าสกิล2ของมันนะฮะท่า2ของมันเนี่ยก็จะทำดาเมจต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับผมก็คือจะทำให้ปลด3ฮิตที่จะทำให้มันเป็นอมตะได้ไม่ยากนะครับผมแล้วก็ต่อให้เราติดสถานะไฟไหม้นะครับผมเมื่อมันติดสถานะไฟไหม้นะฮะมันลดดาเมจ 4% ถูกไหมครับแต่ว่าตัวเนี้ยเวลาที่สกิล2โดนนะฮะมันจะเด้งเลือดคืนมา 3% นะครับผมนั่นหมายความว่าเราจะลดแค่ 1% นะครับของแม็กเลือดนะก็คือมันจะโดนเบานะฮะมันไม่ได้จะโดนลดเลือดแรงขนาดนั้นนะก็คือมันจะโดนเบาถ้าเกิดเรายังยืนประชิดตัวอาคาอินุอยู่นะครับผมมันก็จะทำให้มันสามารถยื้อไฟได้จนกระทั่งตัวอาคาอินุนั้นตายเองนะเพราะว่าดาเมจจากสกิล2เนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะครับผมมัน 7% ของแม็กเลือดนะแล้วมาทำดาเมจต่อเนื่องซึ่งมันเยอะมากๆนะครับผมก็คือถ้าอาคาอินุไม่ระวังตัวนะแล้วเข้าไปบุกธงโดยที่ไม่ได้ดูนะครับว่าตัวมันใช้สกิล2ไปหรือยังนะก็อาจจะตายเองก็ได้นะเพราะว่าการตายมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมเพราะว่าท่า2มันก็จะทำดาเมจเกิน3ฮิตอยู่แล้วแหละฮะส่วนตัวสุดท้ายนะผมไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลยครับมันเหมือนมันเกิดมาเพื่อฆ่าอาคาอินุเลยครับเหมือนมันรู้อยู่แล้วนะครับว่าจะมีตัวละคร EX ประเภทประมาณนี้ออกมานะมันถึงได้สร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมานะครับผมก็คือ General Franky นะฮะก็คือร่างหุ่นยนต์นั่นเองจะบอกว่าตัวละครตัวนี้แก้ทางอาคาอินุตรงๆเลยตรงที่ว่ามันลดสเตตัสที่ติดกับตัวมันลง 80% นั่นเองนะปกติแล้วเนี่ยอาคาอินุเนี่ยถ้าทำดาเมจต่อเนื่อง8 วิถ้าติดสถานะไฟเผาถูกไหมครับถ้าลดลง 80% นั่นหมายความว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณวิเดียวนะฮะคือโดนดาเมจแค่ฮิตเดียวแล้วหายเลยคือมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้มันโกงนะครับผมแล้วต่อให้อาคาอินุเนี่ยครับใช้ท่า2ที่ตัวเองมีอมตะ3 ครั้งนะผมมันยังมีสกิลนี้นะครับผมก็คือมันจะปั่นรอบตัวเองนะฮะมันจะทำดาเมจต่อเนื่องนะครับ3 ครั้งแล้วก็บวกอีกครั้งที่4นะครับเป็นแล้วก็น็อกแบ็กออกไปนะซึ่ง3 ครั้งเนี้ยก็เพียงพอที่จะทำให้อมตะของอาคาอินุนั้นหายไปนะแล้วเมื่อรับดาเมจมากๆนะครับผมมันจะมีท่ายิงเลเซอร์นะครับที่ทำดาเมจได้ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะฮะถ้าเกิดมันเกินสแต็กครบ100คือมันจะทำดาเมจเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยนะ100%ก็คือถ้าเกิดเกมสแต็กครบ100นะครับผมก็คือจะคูณเปอร์เซ็นต์ดาเมจเป็น100เท่านะครับของท่า1นะก็คือโคตรแรงนะโดนทีเดียวก็
ยังไงอาคาอินุก็จะตายนะครับผมถ้าโดนทีเดียวยังไงอาคาอินุก็ตายนะครับผมเพราะว่าตัวละครมันไม่ได้อึดขนาดนั้นนะฮะก็เรียกได้ว่ามันเป็นตัวแบบแก้เกมเลยนะครับผมของเวลาที่เราเล่นอาคาอินุไม่อยากจะไปเจอมาเลยนะเพราะว่าไปธรรมดาก็ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับเพราะมันก็น่าจะถึกอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ยิ่งตีมันสกิล1มันยิ่งแรงด้วยนะครับแล้วก็เผามันก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันลดเวลาในการติดสถานะลง 80% นะครับยังไงก็ลดแค่ฮิตเดียวถ้าสมมติว่าเลือดเราแบบเยอะหน่อยก็อาจจะโดนแค่1,000เดียวครั้งเดียวแล้วจบนะฮะก็คือเรียกว่าตัวแก้เกมเลยครับผมโอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำตัวละครที่เอาไว้สำหรับแก้ทาง EX ตัวใหม่นะครับผมก็คืออาคาอินุนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากนี้นะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงผู้เดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโอเคครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน